สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้พบกันอีกแล้วเช่นเคยค่ะทำนายฝันวันนี้คือฝันเห็นเทียนความเชื่อคตินิยมโบราณนั้นพยากรณ์ได้ว่าอย่างไร เทียนที่จุดไฟเป็นสัญลักษณ์ของพลังแห่งความสำเร็จและความหวังสำหรับอนาคต ยิ่งเทียนสว่างมากอนาคตก็ยิ่งสดใสมากตามแสงเทียนไปด้วย เทียนสลัวที่ดับแล้วเป็นสัญลักษณ์ของความผิดหวังและพลาดโอกาส ฝันเห็นแสงเทียนทำนายว่าช่วงนี้สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้เลย แต่อาจจะต้องเสี่ยงโชคกับคนที่ไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อน และเป็นคนที่มีผิวดำแดงคุณก็อาจจะได้รับโชคลาภตามที่คาดหวังไว้ก็ได้เช่นกัน ส่วนใครที่หวังจะทำธุรกิจหรือลงมือสร้างธุรกิจใหม่ขอให้พักกิจการนั้นไปก่อน เพราะคุณมีโอกาสที่จะไม่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนั้นอีกด้วย หากอยากให้ผ่านสำหรับคนที่ลงมือไปแล้วไปไหว้พระพิฆเนศ ท่านจะประสบผลสำเร็จได้ในเร็ววัน ฝันเห็นเชิงเทียนหรือฝันว่าได้จับเชิงเทียนถ้ามีเทียนจุดอยู่ด้วยทายว่าจะได้รับความสำเร็จในกิจการต่างๆ หรือการก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ถ้าในฝันเป็นเชิงเทียนไม่มีเทียนปักจะได้รับข่าวดี เกี่ยวกับการค้าและหน้าที่การงาน ฝันเห็นเทียนไขหรือตนเองเป็นผู้จุดเทียนไขสว่างขึ้นทายว่าจะได้โชค ลาภลอย เล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น ฝันเห็นธูปเทียนจุดบูชาพระหรือได้กลิ่นควันธูป ในฝันได้จุดธูปบูชาทายว่าจะหมดเคราะห์ ที่ป่วยจะหายหรือมีโชคลาภดีขึ้น ฝันว่าได้ไปเวียนเทียนในวันวิสาขะหรือมาฆบูชาในวัดใดวัดหนึ่ง เป็นฝันมงคลทายว่าจะได้รับเกียรติยศชื่อเสียงดีงามอย่างไรก็ตามไม่ว่าผลทำนายจะออกมาเป็นเช่นไร ผลจะดีหรือผลจะเป็นลบก็ไม่ควรเก็บเอามาคิดมาก ดูแค่เป็นแนวทางเพื่อป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดผลร้ายแรง ใช้ชีวิตอย่างมีสติหมั่นทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ทุกข์ยาก ไม่เอารัดเอาเปรียบหรือทำไม่ดีกับผู้อื่น ชีวิตคุณก็จะผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ด้วยดีค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจนจงมีความสุขสมหวังกับชีวิตทุกประการ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ